ร่างระหงในชุดเดรสสีขาวที่บัดนี้เปรอะเปื้อนไปด้วยคราบโคลนและรอยฉีกขาดกำลังวิ่งกระหืดกระหอบหนีเสียงฝีเท้าหนักๆของชายชะกัน3 คนที่ไล่ตามหลังมาติดๆพบกันอีกแล้วกับเรื่องราวสนุกๆวันนี้จะสนุกแค่ไหนไปฟังกันได้เลยค่ะจับตัวคุณหนูให้ได้อย่าปล่อยให้หลุดมือไปเด็ดขาดไม่อย่างนั้นบอสเอาเราตายแน่เสียงตะโกนไล่หลังทำให้น้ำหวานตัดสินใจกระโดดข้ามกราบเรือประมงลำใหญ่ที่กำลังติดเครื่องยนต์เตรียมจะออกจากท่าเธอมุดตัวเข้าไปในกองอวนผืนหนาที่ส่งกลิ่นคาวคละคลุ้งก่อนที่สติอันเลือนลางจากความเหนื่อยล้าจะดับวูบไปพร้อมกับเสียงเครื่องยนต์เรือที่เร่งเครื่องมุ่งหน้าสู่อ่าวไทยณกลางอ่าวไทยเวลา7 โมงเช้าเฮ้ยไอ้ไข่แกมาดูนี่ดิแกไปลากตัวอะไรขึ้นเรือมาด้วยวะเนี่ยเสียงห้าวเข้มดุดันปลุกให้น้ำหวานสะดุ้งตื่นเธอลืมตาขึ้นมาท่ามกลางแสงแดดจ้าที่แยงตาอย่างจังสิ่งแรกที่เห็นคือใบหน้าคมคายของชายหนุ่มผิวเข้มคนหนึ่งสวมเสื้อยืดสีซีดๆกางเกงเลเปื้อนคราบน้ำมันยืนกอดอกมองเธอด้วยสายตาจับผิดและไม่เป็นมิตรเอาเสียเลยคุณเป็นใครคะฉันต่างหากที่ต้องถามเธอนี่เรือประมงของฉันเรือทะเลนำโชคไม่ใช่เรือสำราญให้พวกคุณหนูที่หนีตามผู้ชายมานอนตากลมแล้วเนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมแบบเนี้ยคิดจะมาเล่นละครลิงกลางอ่าวไทยหรือไงฮะฉันไม่ได้หนีตามผู้ชายนะฉันหนีตายมาน้ำหวานพยายามอธิบายแต่ดูเหมือนชายตรงหน้าจะไม่มีความเห็นใจเอาเสียเลยพลางตะโกนสั่งลูกน้องลั่นว่าเอาน้ำให้ยายนี่กินแล้วให้ไปช่วยคัดปลาหลังเรือถ้าขี้เกียจก็โยนลงทะเลให้ไอ้หลามมันกินซะพูดจบแล้วเขาก็เดินจากไปโดยไม่สนใจเธออีกน้ำหวานพยายามพยุงตัวเองลุกขึ้นยืนชุดเดรสสีขาวของเธอชุ่มไปด้วยเมือกปลาและน้ำแข็งบดจนแนบเนื้อชายหนุ่มร่างยักษ์ลูกเรือที่ชื่อไอ้ไข่ยื่นถังพลาสติกใส่ถุงมือยางหนาเตอะกับเอี้ยมพลาสติกสีส้มมาตรงหน้าเธอใส่ซะคุณหนูผีทะเลสั่งไข่พูดจบก็หันไปลากตะกร้าใส่ปลามากองตรงหน้าเธอน้ำหวานเม้มริมฝีปากแน่นความหยิ่งทะนงตอนที่เคยอยู่บ้านหลังใหญ่ถูกความหิวและบรรยากาศดิบเถื่อนกลืนหายไปเธอสวมถุงมือหนาเตอะอย่างทุลักทุเลก่อนจะคุกเข่าลงบนพื้นเรือที่โคลงเคลงตามแรงคลื่นคัดแยกปลาทูกับปลาตาโตออกจากกันตัวไหนท้องแตกก็โยนลงถังโน่นเสียงเข้มของทะเลดังขึ้นจากด้านหลังเขายืนแยกขาคุมท้ายเรือสายตาดุดันคอยจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของเธอน้ำหวานเอื้อมมือไปจับปลาทูตัวแรกความลื่นและเย็นเยือกทำให้เธอเผลอปล่อยหลุดมือไปทันทีอุ๊ยแค่จับปลาก็ทำเป็นสำออยฉันไม่ได้สำออยมันแค่ลื่นน้ำหวานตวาดกลับดวงตากลมโตตวัดมองเขาอย่างไม่ยอมแพ้เธอสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วก็คว้าตัวปลาหมักแล้วก็โยนลงตะกร้าแยกประเภทปลาทันทีแม้จะรู้สึกผะอืดผะอมกับกลิ่นและการสัมผัสแต่ความโกรธและอยากเอาชนะผู้ชายปากร้ายคนนี้มันมีมากกว่านั่นเองแดดเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆจนผิวเนียนละเอียดของหญิงสาวเริ่มแสบแดงเหงื่อเม็ดแป้งผุดพรายตามใบหน้าเธอเพ่งสายตาคัดแยกปลาในตะกร้าตัวแล้วตัวเล่าจนลืมความเหนื่อยล้าข้อมือเล็กของเธอเริ่มระบมจากการยกตะกร้าหนักๆเปลี่ยนที่ไปหลายที่เอาพอได้แล้วลูกเรือเขาหิวข้าวกันแล้วทะเลเดินเข้ามาเตะขอบตะกร้าปลาเบาๆเป็นสัญญาณให้หยุดน้ำหวานเงยหน้าขึ้นมองด้วยความเพลียผมม้าเปียกชุ่มลูกไปตามหน้าผากทะเลมองสภาพยับเยินของคุณหนูเมืองกรุงแล้วนิ่งไปแป๊บหนึ่งก่อนจะโยนขวดน้ำเย็นกับห่อข้าวใบตองลงบนตักของเธอเอากินซะไม่งั้นจะไม่มีแรงเดินขึ้นเกาะขอบคุณน้ำหวานรับมาเปิดดื่มรวดเดียวเกือบหมดเธอแกะห่อข้าวเจอข้าวสวยร้อนๆกับปลาทูทอดแกะกล้างแล้วน้ำตาเม็ดโตก็ไหลร่วงลงกระทบใบตองทันทีไม่ใช่เพราะความอร่อย
แต่เพราะชีวิตเธอดิ่งลงเหวในชั่วข้ามคืนจากทายาทธุรกิจหมื่นล้านต้องมานั่งกินข้าวกล่องกลางทะเลคลั่งทะเลมองหยาดน้ำตาของหญิงสาวเขานิ่งเงียบไม่ได้ซ้ำเติมเหมือนตอนแรกบ่ายวันนั้นณท่าเรือบนเกาะเรือทะเลนำโชคเทียบท่าสนิทชายหนุ่มเดินนำหน้าน้ำหวานลงจากกาบเรือท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่มามุงดูด้วยความสงสัยคุณหนูเดชขาวเนื้อตัวมอมแมมเดินตามหลังใต้กงเรือซึ่งเป็นใต้กงหนุ่มหน้าหนวดที่ดุดันแม่ใบบัวมาดูผู้โดยสารตกเรือดิทะเลตะโกนเรียกเสียงดังลั่นที่หน้าบ้านของเขาหญิงวัยกลางคนผิวคล้ำแดดหน้าตาใจดีรีบวิ่งออกมาจากครัวพร้อมกับเด็กสาวหน้าตาคมขำอีกคนหนึ่งทั้งสองคนอ้าปากค้างเมื่อเห็นสภาพของน้ำหวานตายแล้วตะเลไปพาหนูที่ไหนมาเนี่ยตัวเปียกมาหลอกมาแลกไปหมดเลยแม่สมใจรีบปรีเข้าไปจับไม้จับมือน้ำหวานด้วยความสงสารและเห็นใจเธอแอบขึ้นเรือมาจากชายฝั่งโน่นนะครับแม่บอกว่าหนีตายมาผมก็เลยให้ทำงานแลกข้าวซะเลยทะเลพูดพลางยกตะกร้าปลาข้ามไหล่น้ำหวานยกมือไหว้แม่สมใจอย่างมีมารยาทสวัสดีค่ะคุณน้าหนูนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วต้องขอบคุณพี่เขาด้วยค่ะที่ช่วยหนูไว้จังหวะนั้นเองดวงตาของแม่สมใจก็เหลือบไปเห็นจี้สร้อยคอทองคำขาวรูปดอกบัวที่โผล่พ้นคอเสื้อเดรสอันฉีกขาดของเธอมือหนาของหญิงชราสั่นเทิมขึ้นมาทันทีเธอรีบคว้าจี้นั้นขึ้นมาดูใกล้ๆดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจหนูชื่ออะไรลูกน้ำหวานค่ะนลินวรบุตรค่ะคำตอบนั้นทำให้แม่สมใจแทบทรุดลงกับพื้นทะเลที่กำลังเดินเข้ามาชะงักฝ่าเท้าทันทีเมื่อเห็นอาการของมารดาแม่เป็นอะไรทะเลรีบเข้ามาประคองแม่สมใจเงยหน้าขึ้นมองลูกชายน้ำตาคลอเบ้าก่อนจะหันไปมองน้ำหวานด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความตื้นตันและโหยหาทะเลยายหนูคนนี้แหละลูกสาวของนายผู้หญิงลัดดากับคุณอาจผู้มีพระคุณของบ้านเราที่โดนไอเอกภพมันโกงจนตายไงล่ะคำประกาศของแม่ทำให้บรรยากาศริมชายหาดเงียบกริบทะเลเบิกตากว้างหันไปจ้องหน้าน้ำหวานเขม็งผู้หญิงตรงหน้าเขาคือสายเลือดของตระกูลที่ปู่และพ่อของเขาปฏิญาณตนไว้ว่าจะต้องปกป้องด้วยชีวิตทะเลจ้องมองใบหน้ามอมแมมของน้ำหวานสายตาที่เคยดูแคลนระคนจับผิดเปลี่ยนเป็นสับสนและเคร่งครึมขึ้นมาทันทีเขาจำเรื่องราวในอดีตได้ดีปู่ของเขาเคยเป็นนักเลงเก่าที่กว้างขวางในแถบนี้และเคยได้รับความช่วยเหลือครั้งใหญ่จากตระกูลวรวุฒิจนกระทั่งพ่อแม่แท้ๆของน้ำหวานเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำและธุรกิจทั้งหมดก็ตกไปอยู่ในมือของเอกภพพ่อบุญธรรมหน้าเนื้อใจเสือแม่จำคนผิดหรือเปล่าแม่ไม่มีวันจำผิดหรอกลูกสร้อยเส้นนี้นายผู้หญิงลัดดาใส่ติดตัวตลอดตอนหนูน้ำหวานเกิดนายผู้หญิงยังส่งรูปมาให้แม่ดูเลยปานแดงที่หลังข้อมือขวานั่นก็ใช่โถคุณหนูทำไมถึงตกอับอยู่ในสภาพนี้ได้นะลูกน้ำหวานมองหน้าแม่สมใจสลับกับทะเลด้วยความมึนงงความจริงที่เธอเพิ่งได้รับรู้ทำให้อกซ้ายปวดหนึบคุณน้ารู้จักคุณพ่อคุณแม่ของน้ำหวานจริงๆหรอคะแล้วที่บอกว่าถูกโกงเข้าไปคุยกันในบ้านก่อนเถอะแม่ข้างนอกมันประเจิดประเจ้อคนมองเยอะแยะไปหมดทะเลตัดบทพลางหันไปมองรอบๆตามสัญชาตญาณหลานชายเจ้าพ่อทำให้เขาต้องระมัดระวังเป็นพิเศษยิ่งในยุคที่เครือข่ายมือถือโซเชียลมีเดียเข้าถึงทุกที่การที่คนอย่างเอกภพแกะรอยมาถึงเกาะไม่ใช่เรื่องยากเลยภายในบ้านไม้ที่อบอวลไปด้วยกลิ่นน้ำพริกและปลาแห้งน้ำหวานสดน้ำชาอุ่นๆที่ใบบัวน้องสาวของทะเลเอามาเสิร์ฟจนหมดแก้วความอบอุ่นค่อยๆคืนสู่ร่างกายของเธอ
หลังจากที่เธอได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ครอบครัวของทะเลฟังทั้งเรื่องที่พ่อบุญธรรมบังคับให้เธอเซ็นมอบอำนาจการจัดการหุ้นทั้งหมดและเรื่องที่เธอแอบไปได้ยินแผนการกำจัดเธอทิ้งหลังจากหมดประโยชน์สารเลวไม่เปลี่ยนมันกดขี่พ่อแม่ของเธอจนตรอกแล้วยังจะมาทำลายชีวิตเธออีกเหรอแล้วน้ำหวานจะทำยังไงดีคะตอนนี้ที่กรุงเทพหวานไม่เหลือใครเลยหญิงสาวก้มหน้าก้มตาร้องไห้ทะเลนิ่งไปอึดใจหนึ่งก่อนจะลุกขึ้นไปยืนอยู่ตรงหน้าน้ำหวานเขากอดอกมองคุณหนูเมืองกรุงอย่างเข้าใจอยู่ที่นี่บนเกาะนี้เป็นเขตของพวกเราคนของไอ้เอกภพเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ง่ายๆหรอกแต่มีข้อแม้เธอจะอยู่เฉยๆให้คนอื่นสงสัยไม่ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเธอคือหวานหลานห่างๆจากต่างจังหวัดที่มาช่วยงานที่แพปลาแห่งนี้ให้หวานทำงานเหรอคะใช่จากนี้ไปเธอต้องเปลี่ยนจากคุณหนูไฮโซมาเป็นแม่ค้าตลาดสดเรียนรู้การทำมาหากินของชาวเลไหวไหมไหวค่ะไม่ไหวก็ต้องไหวดียายบัวพาพี่เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าตัดผมม้าที่ยาวรุงรังนั่นออกซะแล้วพรุ่งนี้ตี 3เจอกันที่แพปลาอย่าตื่นสายล่ะทะเลสั่งเฉียบขาดก่อนจะเดินแยกไปหยิบโทรศัพท์มือถือเพื่อต่อสายหาเพื่อนพ้องและลูกน้องเก่าของปู่ในตลาดท่าเรืออีกฝั่งให้ช่วยเป็นหูเป็นตาเผื่อว่าจะมีคนหน้าแปลกๆข้ามทะเลมาเช้าวันต่อมาเวลาตี 3กว่าบรรยากาศที่แพปลาริมหาดคึกคักไปด้วยแสงไฟนีออนและเสียงตะโกนซื้อขายปลาน้ำหวานเดินเข้ามาในตลาดคัดแยกปลาด้วยลุคใหม่ที่แทบจะไม่เหลือคราบคุณหนูคนเดิมมาแล้วเหรอแม่ค้าคนใหม่เอ้าวันนี้มาเรียนรู้วิธีการตวงปลาและจดบินนะทะเลโยนสมุดปกแข็งกับปากกาให้เธอจดบินเหรอคะงานถนัดเลยค่ะน้ำหวานยิ้มบางๆเริ่มมีกำลังใจมากขึ้นแต่ในขณะที่น้ำหวานกำลังก้มหน้าก้มตาเช็คยอดน้ำหนักปลาอยู่นั้นเสียงเครื่องยนต์เรือสปีดโบ๊ทที่ไม่ใช่เรือประมงท้องถิ่นก็ดังกระหึ่มเข้ามาเทียบท่าสะพานปลาชายชะกันในชุดสูทสีเข้ม 5-6 คนก้าวลงมาจากเรือโดยชายวัยกลางคนท่าทางภูมิฐานก็คือทนายความส่วนตัวและบอดี้การ์ดร่างใหญ่ที่น้ำหวานจำได้ติดตาน้ำหวานสะดุ้งสุดตัวสมุดจดบินในมือแทบร่วงลงพื้นทนายความประจำตัวของพ่อบุญธรรมของเธอที่เดินทางนำหน้าชายชะกันชุดสูทตรงดิ่งลงมาหาเธอนั่นไงเจอตัวคุณหนูแล้วบอดี้การ์ดคนหนึ่งร้องและชี้มือมาทางเธอน้ำหวานก้าวถอยหลังส่วนทะเลไม่ถอยหนีเขาก้าวมายืนขวางเธอเอาไว้มือทั้งสองข้างล้วงกระเป๋ากางเกงเลสายตาคมกริบดุดันจับจ้องผู้ที่มาเยือนหยุดอยู่ตรงนั้นแหละนี่คุณอย่ามาขวางทางเราเลยทนายสมศิลป์ขยับแว่นพลางชูเอกสารในมือขึ้นเรามารับตัวคุณลลินวรวุฒิกลับกรุงเทพเธอหนีออกจากบ้านมาและนี่คือคำสั่งจากคุณเอกภพผู้ปกครองโดยชอบธรรมตามกฎหมายคำสั่งใครนะเอกภพไม่รู้จักว่ะบนเกาะนี้รู้จักแต่ปู่คมเว้ยนักเลงเก่าที่พวกแกต้องกราบไหว้ก่อนจะเอาเรือมาเทียบท่าด้วยซ้ำไปแกบอดี้การ์ดร่างยักษ์ขยับพุ่งเข้ามาใส่เขาแต่ทะเลไม่แม้แต่จะกระพริบตาเขายกมือขึ้นดีดนิ้วเสียงดังปะสิ้นเสียงสัญญาณชาวประมงนับ10 คนที่กำลังขนเข่งปลาอยู่รอบๆก็แซงทำเป็นเดินถือตะขอสับปลามีดไดย่าและไม้พายเรือเข้ามาล้อมกรอบคนกรุงเอาไว้โดยมิได้นัดหมายบรรยากาศในแพปลาตึงเครียดขึ้นมาทันทีนี่พวกแกใช้อำนาจเถื่อนเหรอวะรู้ไหมว่าบอสของเราเป็นใครแล้วแกรู้ไหมว่าที่แกยืนอยู่เนี่ยมันถิ่นใครทะเลก้าวออกมาหาทนายความทีละก้าวแรงกดดันจากร่างกายที่กำย
และสายตาเด็ดเดี่ยวทำให้ทนายสมศิลป์ต้องก้าวถอยหลังทันทีผู้หญิงคนนี้ชื่อหวานเป็นคนงานคัดปลาที่แพปลาของฉันเธอไม่ได้ชื่อนลินอะไรนั่นหรอกและต่อให้ใช่ถ้าเธอไม่อยากไปใครก็เอาตัวเธอไปจากเกาะนี้ไม่ได้ฉันไม่กลับไปบอกคุณเอกภพด้วยว่าฉันรู้เรื่องทั้งหมดแล้วรู้ว่าเขาทำอะไรกับพ่อแม่ฉันไปบ้างและฉันจะไม่มีวันยอมเซ็นเอกสารบ้าๆบออะไรนั่นอีกทนายสมศิษย์แม้มริมฝีปากแน่นเมื่อเห็นท่าทีแข็งกร้าวของทั้งสองฝ่ายเขารู้ดีว่าการปะทะด้วยกำลังกับเจ้าถิ่นในพื้นที่ปิดแบบนี้มีแต่จะเสียเปรียบได้ฝากไว้ก่อนเถอะแล้วเราจะได้เห็นดีกันคุณหนูนลินทนายความฆ่าโทษก่อนจะสะบัดหน้าพาลูกน้องล่าถอยออกไปด้วยเรือสปีดโบ๊ทเมื่อเสียงเครื่องยนต์แล่นออกไปไกลน้ำหวานถึงกับสุดทวบลงไปนั่งกับเก้าอี้ไม้ตัวเธอสั่นด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัวทะเลหันมาจ้องมองพลางซุดตัวลงนั่งยองๆตรงหน้าเธอเขายื่นมือมาตบไหล่เธอเบาๆผ่านผ้าขนหนูที่โพกไว้ใจกล้าดีนี่คุณหนูฮะขอบคุณนะทะเลขอบคุณชาวบ้านทุกคนด้วยที่ช่วยฉันไว้น้ำหวานเงยหน้าขึ้นมองรอบๆด้วยความซาบซึ้งใจอย่าเพิ่งซึ้งไปพวกมันไม่จบแค่นี้แน่ทนายหน้าเลือดแบบนั้นมันต้องกลับไปใช้วิธีสกปรกทั้งสั่งระงับอนุญาตแพปลาหรือไม่ก็ขนมือปืนมาถล่มเกาะเราหวานเธอพร้อมจะสู้ไปกับพวกเราไหมพร้อมค่ะต่อให้ต้องกลายเป็นแม่ค้าตลาดสดไปตลอดชีวิตหวานก็จะกระชากหน้ากากคนชั่วออกมาให้ได้หลังจากวันนั้นบรรยากาศบนเกาะก็เปลี่ยนไปทะเลสั่งให้ลูกเรือทุกคนเพิ่มความระมัดระวังเป็น2 เท่ารถกระบะขนส่งอาหารทะเลแช่แข็งที่เข้าออกต้องผ่านการตรวจเช็คอย่างละเอียดขณะที่น้ำหวานไม่ได้อยู่เฉยๆเธอใช้ความรู้ด้านบริหารธุรกิจที่เรียนมาเข้ามาช่วยจัดการระบบบัญชีหลังบ้านของแพปลานำโชคเธอนั่งอยู่ที่โต๊ะตัวเก่าในออฟฟิศเล็กๆข้างแพปลานิ้วเรียวรัวพิมพ์ข้อมูลลงบนแท็บเล็ตอย่างคล่องแคล่วตรวจสอบรายรับรายจ่ายย้อนหลังพลางเปรียบเทียบราคาตลาดกลางบ่ายวันต่อมาเรือบรรทุกน้ำมันดีเซลสำหรับเติมเรือประมงบนเกาะถูกเจ้าหน้าที่สั่งกักไว้บนท่าเรือฝั่งใหญ่โดยอ้างเหตุผลเรื่องการตรวจสอบใบอนุญาตขนส่งวัตถุไวไฟอย่างไม่มีกำหนดแถมท่าทีของธนาคารที่เคยให้วงเงินสะพัดกับแพปลาของทะเลก็เริ่มส่งสัญญาณแปลกๆฝีมือไอ้เอกภพแน่นอนมันใช้สายสัมพันธ์ธุรกิจบีบเราทุกทางทะเลพูดเสียงเคร่งเครียดในที่ประชุมลับกลางบ้านไม้แห่งหนึ่งโดยมีแม่สมใจใบบัวและผู้ใหญ่บ้านนั่งอยู่ด้วยมันจะตัดน้ำมันไม่ให้เรือเราออกจากปลาบีบให้ชาวเกาะเราอดตายจนต้องส่งตัวน้ำหวานให้กับมันฉันจะกลับไปเองค่ะหวานไม่อยากให้ทุกคนต้องมาเดือดร้อนเพราะหวานเงียบปากไปเลยเยาคุณหนูเธอลืมที่พูดไว้แล้วหรือไงว่าเราจะสู้ปู่ฉันสอนไว้ว่านักเลงเขาไม่ทิ้งมิตรแท้พ่อแม่เธอเคยช่วยตระกูลของฉันไว้ตอนนี้เป็นตายร้ายดียังไงพวกเราก็จะไม่ส่งตัวเธอให้พวกไอ้สารเลวนั่นเด็ดขาดใช่จ้ะหนูหวานอย่าคิดแบบนั้นเลยนะลูกแล้วเราจะทำยังไงต่อไปตะเลน้ำมันหมดบนเกาะเรือก็ออกไปไม่ได้นะลูกมันเล่นเกมกฎหมายและอิทธิพลมืดงั้นเราก็ใช้วิธีของพวกเราทะเลเดินไปที่มุมห้องโยกตู้เสื้อผ้าเก่าออกก่อนจะใช้แฉลงงัดแผ่นไม้กระดานเผยให้เห็นหีบเหล็กโบราณใบหนึ่งเมื่อเปิดออกข้างในคือเอกสารสิทธิ์ที่ดินชายฝั่งดั้งเดิมและสมุดบันทึกการโยกย้ายเงินอย่างไม่โปร่งใสของเอกภพในอดีตที่พ่อของทะเลเก็บซ่อนเอาไว้นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะลากคอพวกมันลงนรกแต่มันยังไม่พอเราต้องล่อให้มันมาติดกับบนเกาะนี้ล่อให้มันเผยท่าแท้ออกมาต่อหน้ากล้องและชาวบ้านทั้งหมด
2 วันต่อมาสปีดโบ๊ทลำใหญ่ของเอกภพก็แล่นเข้ามาเทียบท่าบนเกาะประมงอีกครั้งคราวนี้เอกภพไม่ได้ส่งแค่ทนายแต่ตัวเขาในชุดสูทภูมิฐานก้าวลงมาด้วยตัวเองพร้อมสมุนชุดดำนับ10 คนที่มีอาวุธครบมือใต้เสื้อคลุมพวกเขาเดินตรงดิ่งเข้ามาที่แพปลาที่บัดนี้เงียบเชียบไม่มีเรือเทียบท่าแม้แต่ลำเดียวนลินออกมาหาพ่อเถอะลูกอย่าให้คนป่าเถื่อนพวกนี้ต้องเดือดร้อนเพราะความดื้อรั้นของลูกเลยเอกภพตะโกนก้องเสียงนุ่มนวลทว่าแฝงด้วยความเหี้ยมเกรียมน้ำหวานในชุดแม่ค้าปลาสดเดินก้าวออกมาจากมุมมืดของแพปลาท่าทางของเธอหวั่นวิตกอย่างเห็นได้ชัดคุณเอกภพปล่อยคนบนเกาะไปเดี๋ยวนี้แล้วฉันจะยอมเซ็นเอกสารทุกอย่างให้คุณ คิดได้แบบนั้นก็ดีสิลูกรักพลางส่งสัญญาณให้ทนายยื่นเอกสารการมอบอำนาจเบ็ดเสร็จและสัญญาซื้อขายที่ดินหลอกๆมาตรงหน้าเธอเอาเซ็นซะแล้วพ่อจะสั่งปล่อยเรือน้ำมันให้กับบนเกาะนี้ต่อไปน้ำหวานรับปากกามาเอกภพยิ้มกริ่มในจังหวะนั้นเองเสียงนกหวีดสัญญาณยาวๆจากปากของทะเลที่ซ่อนอยู่หลังแพปลาก็ดังขึ้นล้อมพวกมันให้หมดเสียงทะเลตะโกนลั่นพร้อมกับเครื่องยนต์เรือหางยาวนับร้อยลำติดอาวุธและชาวบ้านส่งเสียงโห่ร้องก้องอ่าวปิดล้อมทางน้ำไม่ให้สปีดโบ๊ทหนีรอดไปได้ทนายสมศิษย์หน้าทอดสีรีบไปกระซิบเอกภพด้วยความตื่นตระหนกบอสครับพวกมันล้อมเราไว้หมดแล้วครับแล้วพวกแกยืนบื้ออยู่ทำไมวะชักปืนขึ้นมาคุ้มกันกูสิว้ยอย่าขยับไม่งั้นพวกแกได้ไปเที่ยวนรกแน่เสียงเข้มดุดันดังมาจากด้านหลังทะเลกระโดดลงมาจากหลังคาแพปลาอย่างคล่องแคล่วในมือของเขาไม่ได้ถืออาวุธปืนแต่เป็นคันเบ็ดฝรั่งและมีมีดไดย่าเล่มยาวที่แกว่งไปมาอย่างใจเย็นทว่าสายตาของเขากลับนิ่งสนิทเปลี่ยนไปด้วยรังสีอำมหิตแบบฉบับยอดนักสู้แห่งน่านน้ำนี้แกไอเด็กเมื่อวานซืนใช่ครับผมมันเด็กเมื่อวานซืนแต่ก็เป็นเด็กที่รู้ว่าคุณทำชั่วอะไรไว้กับคุณอัดและคุณลัดดาพ่อแม่แท้ๆของคุณน้ำหวานไว้บ้างทะเลก้าวยืนเคียงข้างน้ำหวานแผ่นหลังกว้างโอบล้อมเธอเอาไว้จากอันตรายเอกภพแค่นยิ้มเหี้ยมเกรียมออกมาดูแล้วยังไงหลักฐานอะไรก็ไม่มีพ่อแม่มันตายไปตั้งกี่ปีแล้วทางกฎหมายฉันคือผู้ดูแลนลินแต่เพียงผู้เดียวเว้ยใครบอกว่าไม่มีหลักฐานคะน้ำหวานแทรกขึ้นเสียงของเธอเปลี่ยนเป็นนิ่งสนิทและเด็ดเดี่ยวเธอชูแท็บเล็ตในมือขึ้นมาโดยมีใบบัวแอบบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ห่างๆคำพูดทุกคำพูดที่คุณยอมรับเรื่องกักน้ำมันบีบบังคับให้ฉันเซ็นเอกสารแล้วเรื่องโกงสมบัติพ่อแม่ฉันมันถูกบันทึกไว้หมดแล้วค่ะนลินแกไม่ใช่แค่นั้นนะเอกภพทะเลล้วงกระเป๋าหยิบปึกเอกสารโบราณจากหีบเหล็กของคุณปู่ขึ้นมาชูให้เอกภพดูชัดๆนี่คือสัญญาถือกรรมสิทธิ์ร่วมและบันทึกสัญญากู้ยืมเงินฉบับจริงที่พ่อแม่ของหวานทำไว้กับปู่ของฉันก่อนที่พวกเขาจะเสียชีวิตนายอัดเขียนกำกับไว้ชัดเจนว่าถ้าเขาเป็นอะไรไปทรัพย์สินทั้งหมดจะต้องตกเป็นของนลินแต่เพียงผู้เดียวโดยมีตระกูลของฉันเป็นพยานนายหมดเวลาเสวยสุขบนความตายของคนอื่นแล้วไอเอกภพแกไอพวกเฮงซวยยิงมันให้หมดเอกภพสั่งบอดี้การ์ดชักอาวุธปืนขึ้นมาทันทีทว่าทันทีที่บอดี้การ์ดร่างยักษ์ขยับตัวทะเลก็ตวัดมีดในมือตัดเชือกที่ผูกโยงกับเข่งปลาขนาดใหญ่ด้านบนทันทีเสียงดังโครมเข่งปลาขนาดใหญ่น้ำหนักหลาย10 กิโลพร้อมน้ำแข็งบดเทกระจาดลงมาทับร่างพวกบอดี้การ์ดจนล้มระเนระนาดกลิ่นคาวปลาคละคลุ้งไปทั่วชาวประมงที่ล้อมรอบไม่ยอมปล่อยให้เสียโอกาสต่างกรูเข้ามาใช้ไม้พายและจับตัวบอดี้การ์ดกดลงกับพื้นเอกภพเห็นท่าไม่ดี
รีบหันหลังเตรียมวิ่งกลับไปที่เรือสปีดโบ๊ทแต่น้ำหวานกลับก้าวไปดักหน้าเธอสบตากับชายที่เรียกตัวเองว่าพ่อบุญธรรมด้วยสายตาที่ชิงชังเอกภพเงื้อมือไม้จะตบหน้าน้ำหวานทะเลบิดข้อมือของเอกภพที่ร่างท้วมซุดลงไปกองกับพื้นคุกเข่าลงบนพื้นแพปลาสดบนเรือของฉันห้ามใครแตะต้องคนของฉันเด็ดขาดในนาทีนั้นเองเสียงไซเรนของเรือตำรวจน้ำจำนวนหลายลำก็แล่นเข้ามาเทียบท่าสะพานปลาอย่างทันท่วงทีเจ้าหน้าที่ตำรวจก้าวลงมาพร้อมหมายจับในข้อหาฉ้อโกงขู่เข็นและพยายามประทุษร้ายร่างกายตามหลักฐานไลฟ์สดที่มัดตัวอย่างดิ้นไม่หลุดเอกภพและพวกพ้องถูกควบคุมตัวขึ้นเรือตำรวจทนายความสมศิษย์เดินคอตกหน้าซีดเผือดหมดลายมาเฟียผู้ทรงอิทธิพลจากเมืองกรุงเมื่อสถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายลงท้องฟ้าเหนืออ่าวไทยก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อนชาวบ้านทุกคนต่างส่งเสียงเชียร์และปรบมือให้น้ำหวานถอนหายใจด้วยความโล่งอกทะเลเดินมาหยุดยืนข้างๆเธอเขามองดูใบหน้าด้านข้างของคุณหนูที่บัดนี้มีรอยยิ้มที่งดงามก่อนจะพูดขึ้นลอยๆว่าหมดเรื่องแล้วจะกลับกรุงเทพไปเป็นคุณหนู10,000,000เมื่อไหร่ก็บอกนะจะได้ให้เอกไข่ขับเรือไปส่งน้ำหวานหันมาสบตาดุดันแต่แฝงไปด้วยความอบอุ่นของเขาเธอยิ้มกว้างก้มหน้าลงหยิบสมุดจดบินกับปากกาขึ้นมาถือไว้ใครบอกว่าฉันจะกลับคะระบบส่งปลาออนไลน์ของฉันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเองอีกอย่างหวานยังคัดปลาตาโตกับปลาทูไม่ค่อยคล่องเลยไต้กงไม่อยากสอนฉันแล้วเหรอคะทะเลชะงักไปแวบหนึ่งยกมือขึ้นมาขยี้หัวเธอจนผมกระจายเฮ้ยถ้าจะอยู่ต่อ3:00 พรุ่งนี้ก็ห้ามสายล่ะยายแม่ค้าตัวแสบได้เลยค่ะ3 สัปดาห์ผ่านไปข่าวการจับกุมเอกภพก็กลายเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศหลักฐานการทุจริตการฮุบสมบัติอย่างผิดกฎหมายถูกเปิดโปงจนหมดสิ้นโดยมีทีมทนายฝีมือดีที่ทะเลช่วยติดต่อผ่านคอนเนคชั่นเก่าของปู่เข้ามาช่วยจัดการทวงสิทธิ์และทรัพย์สินทั้งหมดให้กับน้ำหวานอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่วันนี้ทายาทตระกูลวรวุฒิก็ไม่ได้นั่งอยู่ในห้องแอร์บนตึกสูงเสียดฟ้าในกรุงเทพพี่หวานออเดอร์ปลาอินทรีแดดเดียวจากร้านอาหารที่พัทยาเพิ่งเข้ามา20 โลจ้าเสียงใบบัวตะโกนลั่นจากออฟฟิศเล็กๆโอเคจ้ะใบบัวเดี๋ยวพี่แพ็คส่งใส่กล่องโฟมให้เรียบร้อยเลยนะน้ำหวานขานรับอย่างกระฉับกระเฉงเธอในชุดเสื้อเชิ้ตแขนยาวลายสก๊อตและกางเกงเลตัวโคร่งกำลังยืนเรียงปลากระพงและปลาอินทรีที่คัดขนาดลงในบรรจุภัณฑ์อย่างคล่องแคล่วไม่มีท่าทางเคอะเขินหรือกลัวคาวปลาเหมือนวันแรกๆที่เหยียบขึ้นบนเรือระบบพรีออเดอร์อาหารทะเลสดส่งตรงจากชาวเลที่น้ำหวานริเริ่มทำร่วมกับการปรับปรุงบัญชีหลังบ้านทำให้แพปลาของทะเลนำโชคและชาวประมงบนเกาะมีรายได้เพิ่มขึ้น40%ในเวลาไม่ถึงเดือนชุมชนเกาะประมงบัดนี้ลืมตาอ้าปากได้โดยไม่ต้องพึ่งพาพวกมาเฟียหน้าเลือดอีกต่อไปเฮ้อขยันจริงนะยายคุณหนูอ้อไม่ใช่สิต้องเรียกว่าคุณประธานนลินถึงจะถูกใช่ไหมเสียงห้าวเข้มที่คุ้นเคยดังขึ้นทะเลเดินนุ่งกางเกงขาสั้นสะพายสมอเรือเข้ามาในเพิงคัดปลาใบหน้าคมคายล้อมรอบด้วยหนวดเครามีรอยยิ้มละมุนที่พักหลังๆมีไว้เพื่อมอบให้เธอเพียงคนเดียวเท่านั้นน้ำหวานเงยหน้าขึ้นค้อนขวาบให้ชายหนุ่มท่านประธานอะไรกันคะหวานเซ็นมอบหมายให้ทีมงานมืออาชีพเขาดูแลแทนหมดแล้วหวานก็แค่คอยประชุมซูมสัปดาห์ละครั้งก็พออยู่ที่นี่สนุกกว่าตั้งเยอะสนุกหรือชอบโดนผมบ่นกันแน่ฮะทะเลแกล้งก้าวเข้ามาประชิดตัวเธอดึงผ้าขนหนูที่พกหัวเธอออกเบาๆเพื่อช่วยปัดเศษเกล็ดปลาที่กระเด็นมาติดผมม้าของเธอออกให้สายตาคมกริบที่เคยดุดันบัดนี้ทอดมองหญิงสาวตรงหน้าด้วยความอ่อนโยนและเทิดทูนอย่างหมดใจน้ำหวานรู้สึกหน้าร้อนเผาขึ้นเธอแซงก้มหน้าหลบสายตาทำเป็นจัดแจงกล่องโฟมตรงหน้าทะเล
ฉันขอบคุณนะ ถ้าวันนั้นไม่ได้เรือของทะเล ไม่ได้แม่สมใจบนเกาะนี้ที่ช่วยฉันไว้ ฉันก็ไม่รู้ว่า ฉันจะรอดมาได้ยังไง ทะเลนิ่งไปอึดใจหนึ่งก่อนจะเอื้อมมือหนาและหยาบกร้านมาจับมือเล็กของเธอไว้แน่น แรงบีบเบาๆแต่ทว่าหนักแน่นและอบอุ่น เฮ้ย ถ้าเธอไม่กระโดดขึ้นเรือวันนั้น ฉันคงเหงาแย่ เรือทะเลนำโชค คงไม่มีแม่ค้าปลาสดที่สวยที่สุดในอ่าวแบบนี้หรอก ปากหวานขึ้นเยอะเลยนะไต้กง พี่ทะเล พี่หวาน แม่ให้มาตามไปกินข้าวจ้ะ แกงส้มปลาร้อนๆเลยนะจ๊ะ เสียงใบบัวตะโกนขัดจังหวะขึ้นบนบ้านไม้ทำเอาสองคนต้องรีบปล่อยมือออกจากกัน เออ เดี๋ยวตามไปเฮ้ยขัดจังหวะจริง ไปกันเถอะ ไปกินข้าวกัน บ่ายนี้มีเรือใดหมึกเข้ามาอีก2 ลำ งานหนักรออยู่นะซุปเปอร์บอส ได้จ้ะ น้ำหวานยิ้มกว้างอย่างมีความสุขที่สุดในชีวิต เธอเอื้อมมือไปเกาะแขนของชายหนุ่มเอาไว้เดินเคียงคู่ มุ่งหน้าไปยังบ้านริมหาด ท่ามกลางเสียงคลื่นลมและไอเค็มของทะเลอ่าวไทย ที่บัดนี้อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความรักและความยุติธรรมที่ถูกทวงคืนมาได้สำเร็จ จบบริบูรณ์ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวสนุกชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ